ขอนอบน้อมกราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ขอนอบน้อมกราบบูชาหลวงปู่กงมาจิรปุญโญขอนอบน้อมกราบบูชาหลวงปู่มั่นภูริทัตโตขอนอบน้อมกราบบูชาเจ้าประคุณสมเด็จพระยาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินธโร ขอนอบน้อมกราบบูชาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง สวัสดีค่ะนักศึกษาหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์รุ่นที่4สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา82โรงเรียนเจริญวิทยาจังหวัดอำนาจเจริญทุกท่านดิฉันดรเพชรอุบลกาญจนพิมลผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา82โรงเรียนเจริญวิทยาจังหวัดอำนาจเจริญ ขอต้อนรับนักศึกษาหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์รุ่นที่4ทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่2ด้วยความยินดียิ่งค่ะกิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่2มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาประเมินตนเองถึงสิ่งที่ได้รับจากการเดินจงกรมการนั่งสมาธิและเพื่อ ให้นักศึกษาได้ทราบว่าการเรียนสมาธิจะมีผลดีแก่ส่วนรวมอย่างไร หลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิการฝึกฝนตนเองที่วิเศษเป็นหลักสูตรสมาธิก่อตั้งโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระยาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินธโรใช้หนังสือหลักสูตรครูสมาธิ3 เล่มและเสียงบรรยายเดียวกันกับหลักสูตรครูสมาธิใช้ระยะเวลาในการเรียน5 เดือน ขณะนี้เราเรียนหนังสือหลักสูตรครูสมาธิเล่ม2ใกล้จบแล้วนะคะ และจะเริ่มเรียนเล่ม3ในสัปดาห์ต่อไป แสดงให้เห็นว่าความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความขยันหมั่นเพียรในการเรียนสมาธิของเราทุกคนใกล้สำเร็จตามความมุ่งหมายกันแล้วนะคะ ดังที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้กล่าวไว้ว่า เมื่อนักศึกษาทุกคนมีอิทธิบาทแล้วก็ถือว่านั่นคือการสำเร็จที่รออยู่ พระอาจารย์หลวงพ่อได้กล่าวไว้ว่าความมีเมตตาก็ดีความที่มีเหตุผลก็ดีความที่มีการรับผิดชอบก็ดีทั้งหมดเหล่านี้เกิดขึ้นจากสมาธิทั้งนั้นซึ่งคุณธรรมทั้ง3 ประการนั้นมีคุณลักษณะของธรรมะคือสันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นอากาลิโก ปฏิบัติได้ให้ผลได้ ไม่จำกัดการเวลา เป็นเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด เป็นโอปนญิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาไว้ในใจ และเป็นปัจจตัง คือเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน นักศึกษาต่างได้รับประโยชน์ของสมาธิจากการประเมินผลด้วยตนเองแล้ว หลายๆท่านปรารถนาที่จะส่งต่อธรรมะและวิชาสมาธินี้ให้แก่บุคคลอันเป็นที่รัก บุคคลที่ใกล้ชิด ซึ่งทุกท่านสามารถทำได้ด้วยการช่วยประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ที่สนใจ ให้สมัครเรียนหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิ การฝึกฝนตนเองที่พิเศษออนไลน์รุ่นที่5และหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่50ที่สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา82โรงเรียนเจริญวิทยาจังหวัดอำนาจเจริญมีกำหนดการประถมนิเทศพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันอาทิตย์ที่10กันยายนพุทธศักราช2566และนักศึกษาทุกท่านเมื่อเรียนจบหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิการฝึกฝนตนเองที่วิเศษออนไลน์รุ่นที่4แล้วก็สามารถ
เรียนต่อได้อีกนะคะ การเรียนสมาธิตามแนวทางเจ้าประคุณสมเด็จพระยาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังศิรินทโรนั้น สถาบันพลังจิตตานุภาพ จัดให้มีระบบพี่เลี้ยง โดยนักศึกษารุ่นพี่ จะเป็นพี่เลี้ยงทำหน้าที่ให้คำปรึกษา แนะนำช่วยเหลือ แก่นักศึกษารุ่นต่อไป เป็นสื่อกลางประสานการดำเนินกิจกรรมของสถาบันพลังจิตานุภาพ สาขา 82 โรงเรียนเจริญวิทยาจังหวัดอำนาจเจริญ กับนักศึกษาในรุ่น จึงขอให้นักศึกษาคัดเลือกตัวแทนในกลุ่ม G กลุ่มละหนึ่งท่าน ร่วมเป็นกรรมการรุ่น หลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิ การฝึกฝนตนเองที่พิเศษ ออนไลน์รุ่นที่ 4 ทำหน้าที่พี่เลี้ยง เพื่องานหลวงพ่อสารต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือนะคะ ดิฉันในฐานะผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 82 โรงเรียนเจริญวิทยาจังหวัดอำนาจเจริญ และในนามแอดมินพี่เลี้ยงทุกคน ขอเป็นกำลังใจ ขอให้ความตั้งใจของทุกท่านสำเร็จผลที่มุ่งหมาย ขออนุโมทนาบุญกับนักศึกษาหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิ การฝึกฝนตนเองที่วิเศษออนไลน์รุ่นที่ 4 สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 82 โรงเรียนเจริญวิทยาทุกท่านค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิ